หลังจากที่ผมได้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับความวุ่นวายในเมืองหลวงวันนี้ผมจึงขอมาผ่อนคลายกับร้านอาหารชิลๆริมทะเลและบรรยากาศดีๆสักครั้งร้านนี้แหละโดนด้วยการลงตัวของการออกแบบให้สอดรับกับชายหาดและผืนทะเลของร้านริมผาลาพินแห่งนี้กลายเป็นมนต์สะกดให้ผมได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศชิลๆตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมได้เดินเข้ามาในร้านเลยล่ะครับทะเลให้บรรยากาศหาดทรายให้ความสวยงามแทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้จะมีพลังทำให้ผมปล่อยวางทุกอย่างในเมืองใหญ่ได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้สุขขนาดนั้นหรอกครับโอเคผมมีความรู้สึกผ่อนคลายจริงแต่ว่าผมยังทุกข์ใจร้อนใจกันอยู่เลยครับผมควรจะทำยังไงดีครับหลวงพี่ครับอ๋องมองเห็นอะไรอยู่ในทะเลมั้งพระพุทธองค์ตรัสสอนไว้บอกว่าให้ทำใจให้เสมือนหนึ่งทะเลทะเลไม่เคยเก็บเอาของสกปรกทั้งหลายเนี่ยไว้เลยซัดขึ้นฝั่งทั้งหมดเลยแต่ใจเรานั้นเก็บแต่ของสกปรกเก็บแต่สิ่งปฏิกูลไม่ดีไว้ในใจเราจึงเป็นทุกข์ผมก็หลงคิดไปว่าบางทีเนี่ยเราไปทำให้สิ่งรอบข้างเนี่ยมาเป็นสิ่งแวดล้อมให้เรารู้สึกสบายแต่ความรู้สึกสบายนั้นมันแค่ภายนอกจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทำให้จิตใจเราหลุดออกจากความทุกข์ได้เนี่ยคือเราก็ต้องเอาออกอย่างที่หลวงพี่ว่าให้เหมือนน้ำทะเลถ้าสมมุติว่าอุปสรรคที่ผมกำลังเจออยู่เนี่ยผมไม่สามารถที่ไปแก้ปัญหาตรงนั้นได้เลยแบบนี้ผมก็ไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ไปได้เลยนะครับชีวิตคนเราก็เหมือนทะเลนะอ๋องทะเลที่ไม่มีคลื่นน่ะก็เปรียบเสมือนทะเลที่ตายแล้วชีวิตคนเราเหมือนทะเลยังไงจะสวยงามเมื่อมีคลื่นชีวิตอ๋องเหมือนกันถ้าเกิดใครมาเจออ๋องแล้วถามว่าชีวิตนี้เจออะไรมาบ้างแล้วบอกเรียบสบายไม่มีอะไรไม่สวยงามนะนั้นสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยเปรียบเสมือนคลื่นลมที่ทำให้ทะเลสวยงามอ๋องจำไว้คำหนึ่งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะผ่านพ้นไปตอนนี้มันเป็นคลื่นและมันก็จะซัดเข้าฝั่งเองขอแค่เราตั้งใจอดทนเดินรอแล้วเราจะผ่านคลื่นลูกนั้นไปได้แน่นอนให้กำลังใจชีวิตคนเราเหมือนทะเลยังไงจะสวยงามเมื่อมีคลื่นนั้นสิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยเปรียบเสมือนคลื่นลมที่ทำให้ทะเลสวยงามตอนนี้มันเป็นคลื่นและมันก็จะซัดเข้าฝั่งเองอย่างน้อยเราต้องมีความอดทนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะผ่านพ้นไป